แต่ซื้อมันได้เพราะไม่เหรอไม่ได้หรอกใช่ในทุเรียนลากกระบอกทุกคนน้องได้ยินกับน้องตาสว่างนะชื่อจริงหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนแล้วเขารู้ได้ไงผมอยู่ตรงนี้ไม่เก็บใบเท่านี้อ้าวมาอุปชัดที่ตู้บอกที่เนี้ยเห็นเลยเหมือนมีคนมาเคาะหม้อได้ห้างได้ยินไหมโคตรดังเลยอะสวัสดีครับพี่FCครับอยู่กับผมช่องคนแบกเบ้นะครับพี่วันนี้ผมจะพาพี่เพื่อน FC ทุกๆคนเนี่ยเข้าป่ากันนะแล้วก็ช่วงเวลานี้ฤดูนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับใครที่เข้าป่าก็ต้องระมัดระวังธาตุต่างๆนานาพวกนี้นะครับโดยเฉพาะสัตว์เลื้อยคลานพวกเนี้ยค่อนข้างที่จะออกมาเยอะเลยนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นแมงปองหรือแม่ก็ตะขาบพวกนี้นะครับพี่ดังนั้นแล้วเข้าป่าในฤดูฝนก็โปรดระมัดระวังแล้วก็เซฟตัวเองนะครับพี่นะวันนี้ผมจะพาพี่FC ทุกๆคนเนี่ยเข้าป่าแล้วก็ไปตั้งแคมป์ในป่ากันนะทุกคนเนาะก็ผมจะนอนที่ไหนเนี่ยพี่เพื่อนเนี่ยมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะทุกคนนะเคยปะทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินทางแล้วก็ไปหาที่ตั้งแคมป์กันเลยดีกว่านะครับพี่ครับก็วันนี้นะครับพี่ผมจะพาทุกคนเนี่ยมานอนห้างเก่าของผมนะครับทุกคนครับเนาะซึ่งจะเป็นห้างที่ผมเนี่ยเพิ่งจะนอนครั้งแรกตอนที่ผมสร้างมาใหม่ๆนะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นวันที่2ที่ผมจะมานอนในห้างตรงนี้นะทุกคนห้างตรงนี้เนี่ยมันติดกับสายน้ำลำธารนะครับพี่ครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนนะช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับพี่นะผมก็งดที่จะสร้างห้างนะครับเพราะว่าเราก็ต้องปล่อยให้ธรรมชาติกลับมาฟื้นฟูกันบ้างนะทุกคนนะมัวแต่สร้างอย่างเดียวไม่ปล่อยให้ธรรมชาติกลับมาฟื้นฟูนี่ก็ไม่ได้นะครับทุกคนครับดังนั้นแล้วปีหนึ่งเนี่ยผมจะสร้างแค่ครั้งเดียวในฤดูร้อนนะครับทุกคนเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนเนี่ยผมก็จะสร้างพอหมดฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยผมก็จะพักผ่อนเพราะว่าจะปล่อยให้ธรรมชาติเนี่ยกลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนปีละครั้งนะครับย้ำนะครับผมจะสร้างห้างแค่ปีละครั้งเองนะทุกคนโอเควันนี้ผมจะตั้งแคมป์ตรงนี้แล้วก็จะหุงข้าวประกอบอาหารตรงนี้เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมยังจะไม่ขึ้นไปข้างบนนะทุกคนเดี๋ยวจะหุงข้าวประกอบอาหารกินข้าวเสร็จแล้วก็ค่อยขึ้นไปผูกเลบนห้างกันต่อนะครับทุกคนครับ
วันนี้ผมสังเกตเห็นว่าฝนเนี่ยตกลงมาแล้วก็ทำให้พื้นเนี่ยเปียกนะครับพี่ๆการที่จะก่อไฟบนพื้นเปียกแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะติดยากมากๆเลยนะครับทุกคนวันนี้ผมมีหลักการวิธีการในการก่อไฟในพื้นเปียกนะครับทำยังไงก็ได้ก่อแล้วติดนะครับพี่ๆนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกเราก็จะหาฟืนที่ไม่เปียกนะครับอย่างเช่นไม้ไผ่พวกนี้นะผมก็จะผ่ามาเลยผมจะผ่ามาเป็น2 ซี่แบบนี้นะครับทุกคนนี่นะครับแล้วก็ผมเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวรองพื้นนะครับพี่ๆนะนี่ผมจะเคลียร์ออกไปให้หมดก่อนนี่แบบนี้เลยนี่ผมก็จะรองไว้แบบนี้แล้วก็แบบนี้นะครับทุกคนนี่แบบนี้ตอนนี้ผมเนี่ยได้ก่อไฟติดแล้วนะครับพี่ๆลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยวิธีแบบนี้เนี่ยเราสามารถใช้ได้ในทุกฤดูเลยนะครับมันแล้วแต่ความสะดวกสบายของพี่ๆ FC เนาะเพราะว่าวิธีแบบนี้เนี่ยโดยสัดส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ในฤดูฝนโดยสัดส่วนใหญ่เลยนะครับทุกคนครับเนาะเพราะว่าการก่อไฟในฤดูฝนไม่ก็พื้นเปียกพื้นแฉะพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดยากพอสมควรเลยมันก็เลยทำให้เราจำเป็นต้องใช้ไม้เนี่ยมาเรียงกันนะครับเพราะว่าถ้าเราก่อไฟถ้ามันติดขึ้นมาเนี่ยน้ำที่อยู่ใต้ดินเนี่ยมันจะระเหยออกมามันก็เลยกระทบกับไฟที่อยู่ข้างบนมันก็เลยทำให้พื้นดินแล้วก็ไฟของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะติดยากมากๆเลยดังนั้นเราก็ใช้หลักการแบบนี้นะครับทุกคนครับนะก็สำเร็จนะทุกคนนำมาใช้ได้เวลาที่เราเข้าบ้านแล้วก่อไฟค่อนข้างที่จะยากหรือมันก็หาวิธีไม่ได้นะทุกคนเนาะนำวิธีนี้ไปใช้ได้นะทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้ผมเองก็จะ
หุงข้าวประกอบอาหารเลยดีกว่านะเพราะว่าผมก็ได้ตั้งเสาไว้เพื่อหุงข้าวแล้วนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะรอให้ข้าวสุกนะครับพี่ๆแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเก็บแล้วก็เรามาทำแกงกันต่อนะพี่ๆนะตอนนี้ข้าวของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆนี่เนาะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะตักเข้าไปในจานดีกว่านะ
อนนี้ผมเนี่ยหุงข้าวประกอบอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะกินข้าวเลยดีกว่านะทุกคนก่อนที่ฝนเนี่ยจะตกลงมานะครับรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยตกลงมาแบบปล่อยๆนะทุกคนนะผมต้องเร่งรีบกินข้าวแล้วก็ขึ้นไปผูกเปลกางไฟชิดข้างบนอีกนะครับพี่ๆครับตอนนี้นะครับพี่ๆครับผมเนี่ยกินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขึ้นไปผูกเปลแล้วก็กางไฟชิดข้างบนกันเลยนะแต่ว่าก่อนที่ผมจะขึ้นไปเนี่ยผมจะทำบันไดโดยที่ผมจะไปตอกฝั่งนู้นเลยนะทุกคนนะตอกเป็นบันไดนะครับทุกคนครับเนาะเพื่อที่เราจะได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับพี่ๆครับนะโอเคเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่านะครับเนี่ยก็จะหยิบค้อนขึ้นมาเนาะพี่ๆเวลาที่ผมเข้าป่าเนี่ยทั้งเลยค้อนมีดครบนะเวลาเผื่อฉุดเฉินเราจะได้ขัดห้างนะครับทุกคนแล้วก็ตะปูตะปูไว้บอกให้ความแข็งแรงนะครับทุกคนกับบาทนี้ไว้ช่วยได้เลยนะเวลาจับกล้องเก็บกล้องตรงนี้
ลำบากกลางไฟชิดไหมเนี่ยพี่เอฟซีครับตอนนี้ผมเนี่ยได้กางไฟชิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่ๆนะก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะนอนพักผ่อนหย่อนใจก่อนนะครับพี่ๆระหว่างนี้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันเป็นระยะนะครับพี่ๆเอฟซีครับตอนนี้ใกล้ที่จะมืดลงแล้วนะครับพี่ๆบรรยากาศณเวลานี้ใต้ร่มไม้บางจุดเนี่ยก็มืดลงแล้วนะพี่ๆเนาะผมก่อไฟไว้ให้ความอบอุ่นแก่เราถึงแม้จะอยู่ใต้ห้างนะทุกคนอย่างน้อยๆก็มีควันพวกออกมาเพื่อไล่ยุงไล่แมลงนะพี่ๆเอฟซีนะใต้ร่มไม้บางจุดเนี่ยก็มืดสนิทแล้วนะพี่ๆมองอะไรไม่เห็นแล้วเนาะ
ที่โล่งๆสว่างๆเนี่ยก็เพราะว่ามันมีแสงเนี่ยสาดส่องลงมายังได้อยู่ มันก็เลยทำให้มันสว่างนะทุกคนโอ้นี่โอเค ทุกคนครับ เดี๋ยวผมคิดว่าเราให้มืดสนิทมากกว่านี้แล้วก็ค่อยมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะอาจารย์อาจารย์อาจารย์ อ๋อไม่อะมันได้หรอ เฮ้ยว่าฮะ เว้ย แล้วซื้อมันได้พ่อ เดี๋ยวพวกลูกเราพวกคนละ ไม่เหรอ เนี่ย มันได้หรอ ชาตินี้ทูระลายกระบอก ซื้อให้มันมาพ่อเหรอ หักวาดเวมหักวาดจริง ใครวะชื่อเสียงแปลกๆไงมันก็มืดลงแล้วด้วย มาอะไรตอนนี้วะเนี้ยเฮ้ยมันจะเรียงเหรอดูชุดกระเหลี่ยงนะมาดาล่า ชาตินี้ทูระลายกระบอก ใช่ในทุเรศลากระบอ เนี่ย น้องดาวยิ้มกับน้องจันทร์สว่างเหรอมีอีกวะ เนี่ยเจ้าเนี่ยป่วยว่าป่วยเครียดหรอ มีอีก่อน เนี่ย ตอนซื้อให้มันมาข้อ เฮ้ยหักวาดจริงมั้ง ไม่เหรอ เนี่ยเจ้า เดี๋ยวซื้อสิ่งใหญ่อยู่คอยโยเพย์ เดี๋ยวไปทิ้งเนี่ยมั้ง ทุกคนน้องดาวยิ้มกับน้องจันทร์สว่างนะชื่อ เหมือนกันเป๊ะเลย จริงหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนแล้วเขารู้ได้ไงผมอยู่ตรงนี้เดินซื้อหาบรรตักไข่เดินนะเนี่ย เนี่ย บรรยากาศสลัวโพลเพลนะทุกคนใต้ร่มไม้เนี่ยมืดสนิทแล้วนะครับ บางจุดนะ แต่ว่าผมต้องส่องลงไปนะทุกคนจึงจะเห็นพวกเขานะทุกคนทุกท่านที่ขี้บาก่อน ฮะ ทุกท่านที่ขี้บาก่อน ไม่อะ มีอีกว่า เนี่ยเอ้ยมาทอดว่าป่ะ ฮะ มาทอดว่าป่ะ เท่าว่าว่ะ เนี่ย เท่าว่าว่ะมึง มาเก็บใบอ่ะ บ้าเยอะ บ้าเก็บโบเก็บโบมั้ง บ้าเจ็บปวดเจ็บโพ เนี่ยมาแก้มีทอดเลยพี่เนาะทอดนี่ปะ ไม่ก่อน นี่มีเท่นักอ่านในทอดนี่ตับเพื่อนมั้งทอดนี่ ผมบอกว่าปีนต้นไม้ได้ไหมเขาบอกว่าได้นะทุกคนแต่ถ้าสูงกฎหมายก็ไม่ได้นะ เว้ยหนูชุกเกินไปอูซ่า อย่าช่วยกันเลยไหมอู้เตอเอ้ยต้นไม้มีเลือดหรือเปล่าวะต้นไม้มีเลือดป่ะน้ำแดงๆหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยเขาเยอะแหละ ฮะ เนี่ยเขาเยอะแหละ แย่อุพยาลี น้องมีออทีวีเลย อุยลีถามว่ากินข้าวผมกินข้าวเสร็จนะครับผมเราบอก ให้มีเพลงนี้ ฮะ จะให้มีเพลงนี่ก่อน ได้ให้มีเพอีเดี๋ยวนี้ซื้อหามันเขาดักให้ดันนะดามีดักรถดูซื้อแมวอุปเช่าบ่า ทำละ ซื้อแมวอุปแมวอุปเช่าบ่า วะ อ่า สมมติว่าคุณเนี่ยมันอุปชาติรูปแบบ ไม่ก่อ นี่ มาดีเนี่ยเอ้าไปไหนมาไหนกลางขุกลางคืนแบบนี้ รู้สึกว่าต้นไม้เนี่ย ต้นไม้ มีน้ำแดงหรือเปล่าทุกคนดูดิทุกคนเห็นปะมันสะท้อนนะทุกคนนะ ตอนนี้ให้ลม ฮะ ให้ลมจิ้งเก็บอ้ากับเพลง
ยีเลยโรบอกเก็ตละบัลแล่โอ้ชวนผมลงไปด้วยนะทุกคน เนี่ยก็ ฮะ อีเนี่ยเฮลโลเฮลโลครับถ้ามันมีปะ ไม่ก่อ เฮ้ย ได้จูลี่นะตุกกี่บาท มีดิปะบูดเบรกเกอร์หรอ ไม่ก่อ เฮ้ย ใช่น้องดาวยิ้มกับน้องจะสว่างหรือเปล่าไม่รู้แต่เสียงแล้วก็ดูทรงแล้วนะใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นสิ่งแปลรวนแปลงร่างไกลร่างมาหาผมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าผมมาตรงนี้เนี่ยผมไม่เคยบอกใครเลยนะว่า ผมจะมานะเฮ้ยเดี๋ยวสึกกี่หรอเอ้ากลับไม่บอกเลยใช่หรือเปล่าไม่รู้นะท้องฟ้าโพเพลท้องฟ้าสลัวสลัวกับใครก็ไม่รู้มาเที่ยวหาเรานะทุกคนอย่าลงไปเด็ดขาดนะทุกคนอาจจะเป็นผีป่าพวกนี้นะทุกคนน้ำฝนเนี่ยตกลงมาแบบปล่อยๆอีกแล้วเจอแบบเนี้ยน่าน่ากลัวนะอันนี้ยังไม่ทันนอนเลย ก็เจอดีซะแหละทุกคนครับเดี๋ยวผมจะนอนต่อดีกว่านะทุกคนครับเดี๋ยวไว้เจอกันมือสนิทอีกทีหนึ่งนะทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้ท้องฟ้ายังโปรเพลย์อยู่เลยยังเข้านอนยังไม่ได้แล้วนอนข้ามวันข้ามคืนเนี่ยมันตื่นขึ้นมาปวดหัวนะทุกคนตอนนี้นะครับพี่ๆครับมืดสนิทแล้วนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมคิดว่าจะขอตัวเข้านอนแล้วดีกว่านะครับพี่ๆเพราะว่าถ้าเปิดไฟทิ้งแบบนี้ดึกมากกว่านี้ผมอาจจะเจอดีนะครับทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ผมเองก็ได้เจอสิ่งที่ไม่คาดฝันจริงๆมาหาเรานะทุกคนนะดังนั้นแล้วผมเองก็ต้องขอตัวเข้านอนให้ไวกว่านี้นะครับพี่ๆครับนะค่ำคืนนี้ผมเองก็ต้องขอนอนก่อนเนาะแต่ถ้ามีเหตุการณ์ช่วงระหว่างค่ำคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนเนี่ยได้ดูกันเป็นระยะเลยนะครับพี่ๆครับทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมครับเหมือนมีคนมาเคาะหม้อได้ห้างได้ยินไหมแล้วเขาทุบอะไรก็ไม่รู้โคตรดังเลยอะน่ากลัวมากเลยนะทุกคนได้ยินเสียงป่ะได้ยินเสียงไหมครับ
ห็นเสียงไหมครับพี่เปิดไฟอยู่นะทุกคนเปิดไฟกันมันสว่างนะทุกคนนะเบาๆนะครับใครมาตีวะโคตรดังเลยนะทุกคนสัมภเวสีมาขอข้าวกินหรือเปล่าวะเสียงอะไรวะเหมือนมีคนมาขอหม้อแดงปอกแป๊กปอกแป๊กเงียบหายไปแล้วมันอยู่ใต้ข้างแล้วทุกคนครับก็จะไม่มีอะไรแล้วก็เมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมครับเสียงคออะไรก็ไม่รู้ดังมาใต้ห้างเรานะไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครมาขอหม้อนะทุกคนก่อนหน้านี้เนี่ยผมเจอน้องรายยิ้มกับน้องตองตองออกมาหาผมนะหรือว่าเขาสองคนหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นเขาสองคนเนี่ยพวกเขาสองคนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะออกมาแบบดีๆนะทุกคนไม่ออกมาแบบลึกลับแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมขอนอนต่อดีกว่านะทุกคนนะ
สวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดียามเช้าเลยนะครับ ก็เช้าวันใหม่วันนี้นะครับพี่ๆเป็นเช้าวันใหม่อีกวันที่ท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนเนี่ยจะตกลงมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนพี่ๆเพื่อนๆก็ได้ดูกันว่าจากเหตุการณ์เมื่อคืนเนี่ยน่ากลัวนะทุกคนนะซึ่งผมคงไม่ต้องอธิบายมากนะทุกคนเพราะว่าเรื่องราวเมื่อคืนนี้ก็ได้บอกเสียงเครื่องบินเหรออ่ะเดี๋ยวผมจะเก็บอุปกรณ์สัมภาระแล้วก็ออกจากบ้านแล้วนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนชอบคลิปตัวนี้ขอคนละ1 ไลค์ 1 แชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ